แวดล้อมนะคะเราก็ได้เลือกมาหลายๆประเด็นแหละจริงๆแล้วเราก็สนใจทุกประเด็นนะคะแต่ที่ทางกลุ่มได้เลือกมาก็คือในเรื่องของการสร้างรูปแบบการจัดการรูปแบบพิเศษรูปแบบหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันน่าสนใจมากๆมันสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งขยะในเรื่องของพื้นที่สีเขียวเขาก็พูดถึงนิดหน่อยค่ะมีปลูกผักด้วยในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกสังคมในการแก้ปัญหาสังคมได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวให้พี่เขามาเล่าดีกว่านะคะขอเชิญพี่ตัวแทนกลุ่มสิ่งแวดล้อมค่ะครับขอบคุณจริงๆแล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้ให้แนวความคิดและวิธีการหลักความคิดและมอบหมายให้ผมเป็นผู้นำเสนอในเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสิ่งแวดล้อมก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับสิ่งแวดล้อมจริงเป็นปัญหาทุกสังคมทุกชุมชนและเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องตลอดเวลาปัญหาในสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยขออนุญาตพูดนิดหนึ่งเป็นปัญหาทางพฤติกรรมทางวัฒนธรรมมีความเกี่ยวโยงสืบทอดติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานยากต่อการในการแก้ไขเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ถ่ายทอดที่มองเห็นสืบต่อรุ่นเป็นรุ่นนะครับทีนี้ทางแนวหลักความคิดก็บอกว่าถุงขยะสู่ชีวิตชุมชนของตัวเองคำว่าถุงขยะคือขยะจริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ในเชิงธุรกิจมีประโยชน์ในการที่จะนำไปสู่ในการที่จะสร้างทั้งระบบในเรื่องของคำว่าพลังงานมีในการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของคำว่าการพัฒนาในเรื่องของคำว่าธรรมชาติคือปุ๋ยแต่เรามีหลักความคิดอย่างไรทีนี้ขยะที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือเราไม่เข้าใจให้มันไปถึงในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงก็คือเทศบาลจัดรถจัดบุคลากรมีค่าใช้จ่ายมากมายเยอะแยะสร้างมลภาวะเป็นพิษที่มากมายผมว่ากองใหญ่กว่าภูเขาที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่ไปดูนะฮะนั้นทั้งหมดมันคือพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์ถ้าเรามาคิดดูง่ายๆว่าเราจะกำจัดเนี่ยที่บอกว่าปฏิเสธการจัดการแบบเดิมแล้วก็ไม่มีงบประมาณขณะเดียวกันก็ใช้กำลังพลนี้ก็คือตัวเราเองสร้างบุคคลที่เป็นนายกองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเป็นแค่ผู้กองทีนี้เรากำลังจะสร้างคนให้เป็นนายพลนี้ต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นขยายจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจในเรื่องของคำว่าสังคมครอบครัวการบริโภคจริงเนี่ยผมเชื่อว่าวันหนึ่งไม่มีใครที่จะบริโภคส้มตำเนี่ยวันละถึง10 ถุงต่อครอบครัวหรอกถุงพลาสติกถุงหนึ่งแค่นิดเดียวนะครับอาหารที่บริโภคจริงเนี่ยถ้าไม่อยากบริโภคก็ไม่มีใครที่จะสิ้นเปลืองไปซื้ออาหารที่มากมายแล้วมาบริโภคแล้วมาทิ้งการบริโภคก็จะเหลือแต่กากและเศษอาหารเท่านั้นเองที่จริงเนี่ยมันควรจะจบอยู่ที่ครอบครัวของเราคือบ้านของเราปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจริงมันขาดจิตสำนึกขาดความรับผิดชอบที่จะดูแลต่อในสิ่งที่มันเป็นมลภาวะต่อสังคมนะครับแต่ประโยชน์มันมีมากมายขยะแต่เรามองเป็นขยะคือสิ่งที่เป็นปฏิกูลแต่อย่าลืมนะครับว่าปฏิกูลคือปุ๋ยกินอาหารมันคือปฏิกูลทั้งหมดถ้าเราไม่มีอาหารสุขภาพร่างกายเราก็ไม่เกิดขึ้นแต่ทีนี้ขยะมันก็เป็นมลภาวะที่จะนำไปสู่ในเรื่องของคำว่าเชื้อโรคต่างๆใช่ไหมฮะในการที่เกิดขึ้นมาในเรื่องของคำว่าเกิดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวโน้นตัวนี้ขึ้นมามีสารสิ่งโน้นสิ่งนี้จะต้องมาสร้างวัคซีนฉะนั้นเรากำจัดในส่วนที่เป็นครัวเรือนดูที่ว่าปัญหาของขยะและก็ประโยชน์ของขยะจริงขยะจริงคือกี่นาทีครับเลยครับโอเคครับในส่วนของเทศบาลคือหน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนหน่วยงานที่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยก็คือรับผิดชอบความสุขความสบายและความเป็นอยู่เป็นหน่วยงานเป็นองค์กรของภาครัฐเป็นการปกครองของการบริหารส่วนท้องถิ่นที่เข้าถึงในเรื่องของคำว่าวัฒนธรรมประเพณีและก็วิถีชีวิตของคนในชุมชนขณะเดียวกันนั้นมีการจัดตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาขยะมากมายเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนธนาคารขยะนะครับโดยชุมชนที่มีอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนี้จริงๆนั้น95 ชุมชนแต่เราไม่เข้าถึงวิธีกำจัดที่แท้จริงนะครับการสร้างแรงจูงใจเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญการสร้างบุคลากรที่เข้าถึงในเรื่องตัวบุคคลที่เข้าไปสู่ในครัวเรือนนั่นคือการสร้างโค้ชเรามีวิธีการในการที่จะสร้างโค้ชในการนำเสนอไหม
แล้วเข้าไปถึงที่ตรงนั้นจริงๆไหมแต่กระบวนการในการที่จะนำเสนอสู่ในเรื่องของคำว่าปัญหาที่มันมี และวิธีการในการแก้ไขในการที่จะกำจัดขยะซึ่งเล็กนิดเดียวในครอบครัวหนึ่งแต่เราก็พอกปูนสะสมในถังขยะที่อยู่ข้างนอกนี่ขยะเปียกขยะแห้งขยะเป็นพิษเสร็จเรียบร้อยเนี่ยในระบบการจัดเก็บจริงๆมันมีรถคันเดียวพนักงานในการเก็บขยะไม่ว่าสารพิษไม่ว่าขยะเปียกขยะแห้งคุณจะคัดสรรยังไงก็สุดแล้วแต่เวลาไปลงรถคันเดียวไปทิ้งที่เดียวนะครับต่อเราให้สร้างในเรื่องลักษณะโครงสร้างที่ดีขนาดไหนแต่ในวิธีการกำจัดมันอยู่ในลักษณะเดียวกันสถานที่ในการเก็บมันก็ที่เดียวกันฉะนั้นถ้าเราจะกำจัดในสิ่งนี้ไม่ให้มันมีปัญหาแล้วก็ปฏิเสธในการที่จะเป็นให้มันเกิดขยะเราก็มีวิธีทุกครอบครัวเนี่ยมีถังขยะของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วถุงพลาสติกเราก็เก็บล้างอย่างดีพับไว้นิดเดียวขยะที่เป็นเศษอาหารได้รับคำแนะนำในการที่มีถังซึ่งสำหรับทำเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นน้ำหมักในการที่จะนำเป็นปุ๋ยเราได้ทำแล้ว ถ้าเราสร้างนิสัยของคนสร้างโค้ชขึ้นมาสร้างผู้กองขึ้นมาแล้วดูแลที่ส่วนนั้นครอบครัวมีการพูดกันบุคคลที่รับผิดชอบที่ตรงส่วนนั้นขยะหมดครับไม่มีถึงลดขยะน้อยสิ่งที่จะไปเป็นประโยชน์ที่สุดจริงๆก็คือสังคมในชุมชนนั้นอาจจะมีใครรับผิดชอบขยะที่จะซื้อต่อรับผิดชอบไปขายเอาเงินเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาในชุมชนไหมถ้าเราทำจัดสรรที่ตรงนี้ขยะไม่มีหรอกครับเพราะมันจบไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเป็นพาณิชย์หมดแล้วนี่คือการบริหารจัดการการกำจัดขยะก็คือการพัฒนาหรือการบริหารจัดการคุณภาพชีวิตนั่นเองถ้าเรารักคุณภาพชีวิตของเราเราก็บริหารจัดการขยะให้สิ้นสุดหยุดลงในครัวเรือนของเราแล้วคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วเราก็จะไม่พบกับมลภาวะเป็นพิษขอขอบคุณนะครับทุกท่านให้ข้อคิดผมอย่างมากมายดีที่สุดผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณมากครับผมไม่ต้องอธิบายต่อไม่ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็คือนิดเดียวครับกลุ่มนี้นี่ทั้งหมดทั้งปวงนี่มาที่คำ3 คำว่าเปลี่ยนขุนพลซึ่งมีโครงการอยู่แล้วเป็นนายพลก็คือตัวเองเป็นนายพลแล้วก็ทำเครือข่ายนายพลสีเขียวและจากเครือข่ายนายพลก็ไปเป็นโค้ชชุมชนสีเขียวทุกเรื่องมันก็จะไปได้โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณคนมันคือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งขออนุญาตหยิบไปใช้เลยนะฮะในพลสีเขียวเนี่ยซื้อไหมครับซื้อไหมครับหยิบไปใช้เลยนะหยิบไปใช้เลยขอบคุณให้เลยหน่อยครับในพลสี